มหอยโขงค่ะนี่ประมาณเท่านี้นะคะนัวทุกเมนูมื้อนี้เขาสินำเสนอตำดองแดงมาเบิ่งกันว่าตำดองแดงเป็นยังไงอันนี้เป็นที่บีบดองแดงอันนี้เป็นที่บีบดองแดงนะคะเป็นรูแบบนี้นะคะแป้งไปอย่างนี้นะคะนี่พอแป้งไปเสร็จแล้วเราจะทำการบีบแล้วกับล่าเสร็จมาอะไรก็บีบกับล่าไปทำบ้างล่าไปเสร็จร้อยตำต้องแป้งหน่อยแป้งจางตีน้ำยักษ์สองน้ำล่าหมูสองนี่เดี๋ยวเราบีบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอให้เส้นสุกแป๊บหนึ่งมาดูแป้งของเรานี่จะสุกแล้วนะคะนี่เขาเรียกว่าเส้นดองแดงนะคะเส้นดองแดงสวยมากนี่จ้าเราก็ได้เส้นดองแดงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปตำนะจ๊ะทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าเครื่องตำดองแดงมีอะไรบ้างกันเนาะมาเดี๋ยวพี่เอาพกนี้สำหรับเครื่องตำดองแดงของเรานะคะมาดูกันว่าเราจะใส่อะไรบ้างนอกจากเส้นดองแดงนี่ค่ะผักหอมหมูยอผักค่ะผักร่วงต่างๆนะคะหน่อไม้นิดนึงนี่นะคะแล้วก็นี่เลยค่ะผักกระเฉดนะคะส้มตำดองแดงของเรานะคะเราจะใส่พริกประมาณเท่านี้นะคะซึ่งมีความแบบซีซาร์แต่ไม่แซ่บไม่อร่อยนะคะเรียบร้อยค่ะมะเขือเทศนะคะเราจะใช้มะเขือเทศที่มีความค่อนข้างที่จะใกล้สุกแล้วนะคะมะเขือเทศมะนาวค่ะ1 ลูกหมูข้าวเหนียว3 ตัว 20และก็ที่สำคัญอยู่ตรงนี้จ้าที่ร้านจ๋าไหปลาแดกไหทองคำได้เนี่ยอันขาดไหปลาแดกนี่บ่ได้เลยความแซ่บของปลาแดกดูมวลสารของน้ำปลาของไก่ยกคกของเรานะคะมีความหนาแน่นมากดำเลยนะจ้าแห้งดำแห้งแซ่บน้ำปลาแดกไก่ยกครกปีครึ่งจ้ะน้ำตาลจ้ะอย่างนี้นะคะแล้วก็ผักที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะเอาลงไปค่ะอย่างนี้นะคะแล้วก็เส้นดองแดงนะคะที่เราบีบสดๆเมื่อกี้ค่ะลงไปค่ะถั่วลิสงปลากรอบหน่อยนึงค่ะแล้วก็นี่เลยแคบหมูร้อยหมูสุกมาใหม่ห่อโรยลงไปค่ะมาจ้าตำมาดิยัวโอ้ยแซ่บหลายพวกนี้แซ่บๆนัวๆจากครัวไก่ยกครกค่ะคุณอ่ะเฮ้ยเบิ่งน้ำปลาแดกล้วนนะแ
ซีซ่าปะคักหนึ่งย่างตัวโต๊ะข้าวแซ่บนัวใครอยากกินแซ่บๆนัวๆอย่างนี้ไก่ยกครกพร้อมเสิร์ฟจ้าเราจะมาทำเมนูสุดแซ่บเมนูสุดฟิตเมนูสุดยั่วใจนี่ก็คืออ่อมหอยโขงค่ะหอยโขงจะเป็นหอยที่มีความหวานมีความแซ่บมีความอ่อนมีความกลมกล่อมนะคะเริ่มแรกนะคะเราจะใช้ใบยะนางอันนี้ก็คือใบยะนางข้นๆนะคะที่เราได้ปั่นมาเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นน้ำหัวเชื้อก็ว่าได้3 ทัพพีนะคะมาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะหอยโขงนะคะเราจะเอาลงต้มเพื่อที่จะให้หอยสุกเราจะใส่พริกแกงเครื่องแกงนะคะเครื่องแกงที่ปั่นแล้วเป็นเครื่องแกงที่มีพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะใส่พริกสดนะคะพริกขี้หนูสวนนะคะอันนี้จะเป็นหอยโขงเป็นอ่อมหอยโขงที่มีความนัวมากนัวยังไงนะคะความแซ่บความนัวอยู่ที่นี่ค่ะปลาแดกจ้าปลาแดกรู้จักปลาร้าไหมจ๊ะปลาแดกจ้ะนี่เป็นตัวอย่างนี้เลยนะคะนี่เลยจ้าเพื่อความแซ่บจ้ะใส่ปลาแดกลงไปแล้วก็ปรุงรสใส่เกลือนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนิดนึงโอเคเครื่องกลมกล่อมกันนะคะแล้วเราจะมาเตรียมผักเราจะใช้ผักชีค่ะใบเลือดจ้ะ3 ผักนะจ๊ะ3 ผักแบบนี้นะคะเน้นผักให้เลยขาดไม่ได้นะคะก็คือใบเลือดอ่อมหอยจะแซ่บต้องมีใบเลือดข้าวเบียร์นะคะมันจะทำให้แกงอ่อมของเรานะคะมีความเหนียวนุ่มเราจะไม่ได้ใช้แป้งนะคะจะใช้ข้าวเบียร์ก็คือข้าวสารนะคะเอาไปแช่แล้วก็มาปั่นให้เห็นว่าหอยจะสุกแล้วนะคะเราก็ผักลงไปเลยค่ะเตรียมหม้อเสิร์ฟไว้หน่อยจ้ะหอมปะค่ะหอมนี่ก็คือหอยของเราจ้าความแซ่บนะคะขออนุญาตโรยข้าวคั่วเพื่อจะได้กลิ่นหอมนี่โรยข้าวคั่วลงไปปิดไฟได้เลยจ้ะพร้อมเสิร์ฟหอยโขงอ่อมหอยโขงแซ่บๆจ้าอ่อมหอยโขงนัวๆนะคะโอ้โอ้ยน้ำข้นๆรัวดูรสถึงความแซ่บเราก็จะใส่ข้าวคั่วปิดหน้าอย่างนี้นะคะดูนี่ค่ะอ่อมหอยโขงเสิร์ฟแล้วก็เสิร์ฟแบบปิดหม้ออย่างนี้นะคะป้ายค่ะเดี๋ยวไปกินจะไปเสิร์ฟนะคะนี่เลยค่ะสำหรับเมนูที่ชาวต่างชาติมานะคะไม่ว่าฝรั่งนะคะหรือคนที่ไม่กินน้ำปลาร้ามานะคะแนะนำเมนูนะคะตำข้าวโพดไข่เค็มเราจะใส่พริกแค่1 เม็ดหรือว่าถ้าเกิดใครแบบว่าไม่กินเผ็ดนะคะก็บอกได้นะคะว่าไม่เอาเผ็ดคือไม่ใส่พริกเลยตอนนี้มีไก่ใต้น้ำห่อลาบหมูห่อแกงหน่อไม้ห่อก้อยหมูสุกใส่พริกนะคะน้ำตาลค่ะนี่จ้ะหัวลิสงนะจ๊ะลองทำอะไรนี่หัวฝักยาวจ้ะทำยำเหล้าให้ผมเห็นน้อยทำยังยำเหล้าร้านที่เตรียมอะไรค้างไว้น่ะน้ำตาลจ้ะเป็นน้ำตาลที่เราเคี่ยวเองนะคะตรงนี้นะคะสำหรับตำไทยเรามีสูตรเฉพาะของเรานะคะน้ำปลาจ้ายำเหล้าผมมันจะคู่ดิบ2 ยำน้อยทั้งคู่เลยมะนาวจ้าโอ้มะนาวเรียบร้อยแล้วนะคะคุกกิ้ง
ดจ้าข้าวโพดเราจะให้ลูกค้า1 ปักเลยนะคะ หมูย่างมาใหม่หมูแดดเดียวย่างเสือมาใหม่ ข้าวโพดจ้าแล้วก็กระดับม่วงขาดไม่ได้เลยนะคะไข่เค็มตัวนี้จะมีความกลมกล่อมใส่ไข่เค็มลงไปจ้ะใส่เค็มลงไปมาคุกกี้ ร้านแรกอะแซ่บไก่นะ เรียบร้อยค่ะมาจ้าตำข้าวโพดไข่เค็มของเรานะคะนี่คือไข่เค็มจ้าตำข้าวโพดไข่เค็มแซ่บๆจ้าโรยด้วยถั่วลิสงนิดหน่อยนะคะแล้วก็ปลากรอบจ้าแซ่บๆอย่างนี้เลยนะคะใครที่ไม่กินปลาร้าไม่กินเผ็ดนะคะแนะนำตำข้าวโพดไข่เค็มจ้ามาเลยค่ะเราจะมาแซ่บมันนัวนะคะว่าร้านไก่โยกของเราแม่ค้าจะแซ่บกว่าหรืออาหารแซ่บกว่าหรือแซ่บทั้งแม่ค้าแล้วก็อาหารต้องมาลองชิมนะคะตำดองแดงจ้าเส้นสดคือดึงๆเลยแบบนัวขักนัวแน่นะไข่โขงจ้ะหอมข้าวเบียร์มากโอ้โหเนี่ยขอโทษนานไปก่อนเข้าไปค่ะทำข้าวโพดเต็มค่ะแซ่บนัวทุกเมนูจัดจ้านทุกเมนูต้องที่ไก่ยกโคกค่ะวัตถุดิบสดใหม่ทุกวันราคาย่อมเยาไก่ยกโคกมาแซ่บกันนะจ๊ะอร่อยครับอร่อยไหมอร่อย อร่อยมากครับลด50%นะเราขาย